ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงคนที่อยากเป็นแอร์ว่าต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็ข้อดีข้อเสียของแอร์โฮสเตสเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับคนอยากเป็นแอร์นะคะ ต้องฟังทางนี้ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอออกตัวก่อนว่าเรื่องที่จะมาเล่าเนี่ยมาจากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะที่ได้มีประสบการณ์บินกับสายการบินตะวันออกกลางหรือว่าสายการบิน5 ดาวอยู่สายการบินหนึ่งนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง pro and cons ของอาชีพแอร์โฮสเตสว่าเป็นยังไงนะคะหรือว่าข้อดีข้อเสียของอาชีพแอร์โฮสเตสเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากข้อดีกันก่อนแล้วกันเนาะว่าข้อดีเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยข้อดีของแอร์โฮสเตสเนี่ยมีเยอะมากๆนะคะก็เยอะถึงขั้นที่ว่าดึงดูดหลายๆคนให้อยากจะมาเป็นแอร์สำหรับตัวเราเองเนี่ยตอนแรกเลยที่เริ่มอยากจะเป็นแอร์เนี่ยมีแค่อย่างเดียวค่ะอยากท่องเที่ยวก็เลยบอกกับตัวเองว่าฉันจะต้องเป็นแอร์ให้ได้นะคะและก็อยากจะเป็นเนี่ยตอนที่อยากเป็นแอร์เนี่ยอยากจะทำของแค่สายการบินตะวันออกกลางเท่านั้นเพราะว่าอะไรข้อดีอย่างแรกเลยค่ะ destination เยอะมากถามว่าเยอะมากนี่มันมากขนาดไหนก็เยอะกว่าทุกๆสายการบินที่เคยเห็นมาแล้วมันก็เป็นจุดที่ดึงดูดเราเหมือนกันนะคะสายการบินเราที่เราทำอยู่เนี่ยคือเขาบินไปทั่วโลกคือมียุโรปอเมริกาเอเชียออสเตรเลียก็คือบินไปทั่วโลกเลยนะคะนี่ก็คือข้อดีของมันแล้วคือเราก็ได้ท่องเที่ยวใช่ได้ท่องเที่ยวไปในขณะที่เรายังทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อดีข้อที่2เลยก็คือเงินเยอะถามว่าเงินเยอะไหมถ้าเทียบกับอาชีพอื่นก็พอสมควรนะคะคือจะบอกเลยว่าเงินเดือนของสายการบินตะวันออกกลางเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ70,000 ถึง 100,000 บาทหรือ 100,000นิดต่อเดือนนะคะก็คือไม่เท่ากันในแต่ละเดือนเพราะว่าชั่วโมงบินมันขึ้นอยู่กับชั่วโมงบินของเราอะค่ะว่าเดือนนี้เราจะบินมากเดือนนี้เราจะบินน้อยอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยู่ที่ว่าตารางบินเราจะเป็นยังไงโรสเตอร์เราออกมาจะเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะเงินก็ขึ้นอยู่กับตารางบินนะคะนั่นก็คือข้อดีข้อที่2นะคะก็คือเงินเดือนเยอะแล้วก็โอเคเงินเดือนออกมาก็ไม่ต้องคิดอะไรเดี๋ยวก็ไปบินใหม่อีกแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็คือเป็นข้อดีข้อที่2ค่ะแล้วก็ข้อดีข้อที่3ค่ะเพื่อนข้อดีข้อที่3ก็คือดิสเคาท์ค่ะเพื่อนๆโอเคใครไม่ชอบดิสเคาท์ถูกปะทุกคนชอบส่วนลดกันหมดนะคะจะรวยจะจนจะอาชีพไหนจะทำงานอะไรเอาง่ายๆเลยทุกคนก็ชอบส่วนลดใช่ปะใครไม่ชอบบ้างอะส่วนลดแต่อันนี้ก็คือเราเนี่ยในฐานะแอร์โฮสเตสก็จะมีส่วนลดเกือบทุกที่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโอเคพวกสกินแคร์โปรดักต์ส่วนลดที่สนามบินส่วนลดโรงแรมส่วนลดนู่นนี่นั่นนับไม่ถ้วนค่ะก็คือส่วนลดของสายการบินที่เขาออฟเฟอร์เราเนี่ยก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือข้อดีข้อที่3แล้วก็ข้อดีอีกข้อเลยคือข้อดีที่เราชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นข้อดีที่ก็คุ้มนะคะก็คุ้มกับการที่เราจะเป็นแอร์อะไรอย่างนี้คือข้อดีข้อที่4เลยเนี่ยคือการที่เราได้ส่วนลดตั๋วเครื่องบินค่ะเพื่อนๆก็คือข้อดีเราได้ส่วนลดตั๋วเครื่องบินคือพูดง่ายๆเราซื้อตั๋วเครื่องบินในราคาแค่ 10% เท่านั้นคือส่วนลดถ้าให้พูดเลยก็คือ 90% ยกตัวอย่างนะคะสมมุติเราจะบินจากที่เมืองไทยไปที่อเมริกาซึ่งปกติแล้วราคาตั๋วบินนี่ก็ชั้นประหยัดนะชั้นอีโคโนมีก็จะอยู่ที่ประมาณ20,000 30,000 40,000อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะไปกับก็ถือว่าแพงพอสมควรถูกไหมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยทำงานกับสายการบินเราก็จะได้ส่วนลดในส่วนของพนักงานก็คือ staff นะคะ staff ticket คือส่วนลดที่เราได้จาก staff ticket เนี่ยจะอยู่ที่ 90%หรือเราซื้อแค่ในราคา 10% เท่านั้นค่ะคือเหมือนกับที่บอกไปเมื่อกี้บินปกติเราซื้อตั๋วจากเมืองไทยไปอเมริกาก็จะอยู่ที่ประมาณ20,000 30,000 40,000แล้วแต่สายการบินเนาะแล้วแต่ว่าเราชอบนั่งสายการบินไหนนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าเราซื้อในราคาตั๋วพนักงานเนี่ยที่เราทำงานอยู่เราก็จะซื้อแค่ราคา 10,000 บาทเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ 10,000 บาทก็คือ
ได้ทั้งไปและกลับเลยนะคะอันนั้นก็คือข้อดีข้อที่3ของมันนะคะแล้วก็ข้อดีข้อที่4อันนี้น่าจะเมนชั่นไปแล้วแหละก็คือการที่ได้ท่องเที่ยวรอบโลกแต่ว่าส่วนที่เราชอบที่สุดเลยของการทำงานเนี่ยก็คือโอเควันเนี้ยเราอยู่ทวีปอเมริกาเนี่ยพรุ่งนี้เราจะไปประเทศไทยอีกแล้ววันนี้เราอยู่ประเทศไทยพรุ่งนี้เราจะไปออสเตรเลียอีกแล้วออสเตรเลียหลังจากออสเตรเลียเราจะไปยุโรปอีกแล้วอันนั้นคือข้อดีที่แบบว่าเราวาร์ปไปวาร์ปมาไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นข้อดีที่เราก็ชอบมากเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับที่ค่ะอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบการทำงานแบบแอร์โฮสเตสนะคะข้อดีก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วโอเคหลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าแล้วพี่ข้อเสียเนี่ยของการเป็นแอร์เนี่ยมีอะไรบ้างอะคะคือข้อเสียของการเป็นแอร์ถามว่ามีเยอะไหมก็มีเยอะค่ะเราก็ว่าทุกงานอะมันไม่ใช่แค่งานแอร์โฮสเตสหรอกคือทุกๆงานมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันถูกปะแต่ว่าวันเนี้ยเราจะมาพูดข้อเสียที่ based on my experience ก็คือจากประสบการณ์ตรงของเราไม่ได้แบบว่าขึ้นอยู่กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะก่อนที่เราจะไปเป็นแอร์เนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่ามันมีโปรมันมีคอนมันมีนู่นนี่นั่นถูกปะเราก็ต้อง list ลงมาว่าแล้วข้อเสียมันมีอะไรโอเคข้อเสียเลยเนี่ยค่ะก็คือห่างไกลบ้านคือสำหรับคนที่ติดบ้านก็ต้องคิดนิดนึงเพื่อนๆแต่สำหรับเราไม่ได้เป็นคนติดบ้านไงเราเป็นคนชอบไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยจะคิดถึงบ้านเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าข้อเสียของการเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยคือห่างไกลบ้านนะคะแล้วก็จะคิดถึงที่บ้านคือเฮ้ยพ่อแม่ก็ห่างไกลแล้วญาติพี่น้องก็ห่างไกลเวลาแบบว่าไม่มีคนคุยด้วยเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเวลาเราอยู่ที่นั่นคือเราต้อง willing to move to Middle East หรือว่าไปอยู่ที่ตะวันออกกลางนะคะก็คือเนี้ยคือข้อเสียข้อแรกเลยนะคะของเราที่เราไม่ค่อยแต่ว่าโอเคเราก็ไม่ค่อยมีปัญหานะแต่ว่าสำหรับทั่วไปเราจะมาพูดในเรื่องของมุมมองทั่วไปแล้วกันเนาะสำหรับคนที่เบสที่ตะวันออกกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ข้อเสียอย่างที่2เลยเนี่ยงานเกิดงานแต่งงานตายใครคลอดลูกนู่นนี่นั่นเราไม่ได้กลับมาค่ะเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของตรงนั้นนะเพื่อนเฮ้ยมันเศร้าใช่ปะคือเราไม่สามารถที่จะอยู่ตรงนั้นได้เพื่อนจะแต่งงานเฮ้ยเราดีใจกับเพื่อนได้แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปได้หรือเปล่ามันไม่ได้เป็นตารางที่เราสามารถวางแผนชีวิตให้ตัวเองได้อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อเสียของมันที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบเลยแต่ก็ถ้ายอมรับได้อันนี้มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะที่จะลองสมัคร apply แล้วก็ร่วมงานกับสายการบินดูนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆมาถึงข้อเสียข้อที่3กันเลยนะคะก็คือข้อเสียข้อที่3เนี่ยคืออยู่ในเรื่องของ time zone ค่ะซึ่งเราเนี่ยตอนที่บินใช่ปะก็จะบินไปหลายที่ด้วยกันทั่วโลกนะคะคือวันนี้เราอยู่อเมริกาพรุ่งนี้เราอยู่ยุโรปวันต่อไปเราอยู่ออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ในเรื่องของ time zone หรือเขาเรียกว่าเจ็ตแลกข้อเสียที่เราเจอมากับตัวเลยนะคะคือส่งผลกับสุขภาพแล้วก็จะทำให้เรานอนไม่หลับจ้าคือสมมติว่าวันถัดไปเนี่ยเรามีไฟล์ที่จะบินจากโดฮาไปอเมริกานะคะใช้เวลา13ชั่วโมงด้วยกันก่อนหน้านั้นเราก็ต้องนอนถูกปะแต่ว่าการที่เราเปลี่ยนไทม์โซนบ่อยๆเนี่ยทำให้เรานอนไม่หลับเลยจ้ามันจะมีความกังวลค่ะเพื่อนจะมีความกังวลความเครียดหลายๆอย่างเข้ามาแล้วทำให้เรานอนไม่หลับนะคะก็เป็นข้อเสียที่มันส่งผลต่อสุขภาพของเราเหมือนกันแล้วก็พอถึงเวลาพิกอัพไทม์รถมารับจะเป็นศพจ่าสรุปแต่งหน้าไปบินเป็นร่างไร้วิญญาณจะเดินขึ้นไปทั้งอย่างนั้นเลยนะจ๊ะแล้วก็คือหน้าก็ไม่ได้สดชื่นพร้อมที่จะไปทำไฟนะคะพอเรารู้ว่า12ชั่วโมงฉันต้องอยู่แต่บนเครื่องบินฉันต้องต่อสู้กับผู้โดยสารเราก็จะเป็นผีดิบไปอีกนะคะอันนี้ก็คือข้อเสียอย่างหนึ่งที่มันทำลายคือทำลายสุขภาพพอสมควรนะคะแล้วก็ส่งผลมาให้เกิดปัญหาสุขภาพของเราเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดนู่นปวดนี่ปวดนั่นเนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอเนื่องจากอะไรหลายๆอย่างปัจจัยหลายๆอย่างตอนในขณะที่เราทำงานนะคะอันนี้ก็เป็นข้อเสียข้อหนึ่งเหมือนกันนะคะก็ข้อเสียข้อถัดไปเลยคือเรื่องของเพื่อนร่วมงานค่ะคือเราว่าจริงๆแล้วมันเป็นกับทุกๆงานนะคะแต่ว่างานของเราในของอาชีพแอร์โฮสเตสเนี่ย
คือเพื่อนร่วมงานเนี่ยจะต้องบอกก่อนว่าเวลาเราไปบินนะคะเราจะเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานตลอดเวลาซึ่งมันก็ยากที่เราจะมีเพื่อนที่คอยอยู่ตรงนั้นเพื่อเราแล้วก็เป็นคนที่คอยซัพพอร์ตเราซึ่งมันไม่เหมือนเพื่อนที่เรามีสมัยตอนมหาลัยไม่เหมือนเพื่อนที่เรามีตอนเล่นด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆหรือว่ารู้จักกันครอบครัวรู้จักกันนู่นนี่นั่นซึ่งแบบนั้นก็ไม่มีนะคะคือหรือว่าบทเราจะสนิทกับใครหน่อยสมมติว่าเราอย่างเรามีบินกับคนไทยด้วยกันแต่ด้วยความที่เราอยู่ในสายงานอาชีพเดียวกันเราหยุดเขาไปบินเราหยุดมันก็มีโอกาสที่แบบว่าจะเจอกันน้อยมากแล้วในไฟอะค่ะเพื่อนที่เจอในไฟเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราไว้ใจเขาไม่ได้หรือว่าอะไรยังไงแต่บางทีพอนึกออกปะเราต้องการใครสักคนที่อยู่ตรงนั้นเพื่อเราที่รับฟังเราที่เราสามารถเมาเรื่องผู้ชายด้วยได้ที่เราสามารถเมาเรื่องครอบครัวคือพูดทุกอย่างด้วยได้คือมันคือความโดดเดี่ยวอะค่ะเพื่อนๆเอาง่ายๆเลยนะคะคืออยู่ที่นั่นเนี่ยมันก็จะต้องเจอกับโอเคหลายๆอย่างและวัฒนธรรมที่แตกต่างเจอกับโอเคความเครียดที่เข้ามาเจอกับผู้โดยสารเจอกับหลายๆอย่างเราต้องการใครสักคนที่อยู่ตรงนั้นเพื่อเราใช่ปะแต่มันก็บอกได้ว่ามันก็ยากที่จะหาเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นกับเราจริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นข้อเสียสิ่งหนึ่งที่เราไม่ชอบนะคะแล้วก็เราเป็นโรคค่ะเพื่อนๆฟังไม่ผิดจ้ะเพราะว่าคือตรงเนี้ยในการที่เราบินเนี่ยเราบินหลายที่ด้วยกันใช่ปะอย่างเมื่อวานเนี้ยเราทำไฟล์โอเคไปนิวยอร์กวันเนี้ยทำไฟล์มาจะไปเพิร์ธออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบวันเนี้ยจะไปสิงคโปร์อีกแล้วซึ่งเป็นโรคค่ะเพื่อนๆจำวันจำเดือนจำเวลาไม่ได้ก็คือเป็นเรื่องของการที่เฮ้ยสมองฉันเป็นอะไรไปหมดนะคะคืออย่างเช่นตอนนี้เราแลนด์ที่สิงคโปร์ใช่ไหมเราลืมว่าเบอร์ห้องเป็นเบอร์อะไรค่ะเพื่อนๆเราคิดว่าเบอร์ห้องเราคือตอนที่เราอยู่นิวยอร์กหรือเปล่าเบอร์ห้องเราคือตอนที่เราอยู่ออสเตรเลียหรือเปล่าซึ่งมันเป็นอะไรที่คนเป็นแอร์เท่านั้นถึงจะเข้าใจนะคะในเรื่องนี้ก็เวลาเราเปลี่ยนตลอดเราเดินหน้าตลอดเราแบบว่าก็ต้องมีบ้างเนาะในการลืมนู่นนี่นั่นเคยเป็นหนักถึงขนาดที่ว่าเปิดห้องคนอื่นเพราะคิดว่ามันเป็นห้องตัวเองอันนี้ก็เป็นอะไรที่คนที่เป็นแอร์นะคะจะเข้าใจค่ะจากที่พูดมาทั้งหมดอะค่ะเพื่อนๆมันก็เป็นข้อดีข้อเสียของงานถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยรับได้แล้วรู้สึกว่างานนี้มันใช่สำหรับฉันเอาจริงๆนะเราก็อยากให้ลองดูสักครั้งอะค่ะเพราะว่ามันก็เป็นโอกาสเราก็พูดได้เลยว่าการทำงานกับอาชีพแอร์โฮสเตสเนี่ยเป็นโอกาสหนึ่งที่มันสำคัญมากนะในชีวิตเราเพราะว่าเราฝันมาตลอดว่าอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะแล้วพอเราได้คว้าฝันนั้นมาเราได้ลองเราได้สัมผัสแล้วพอเรารู้ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีแค่ความฝันเดียวเราไปทำในความฝันอื่นก็ได้ยังมีอีกหลายความฝันที่เราแบบว่ายังไม่ได้ทำให้มันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนซึ่งค่ะที่อยากจะเป็นแอร์ปี 2020 ที่มาถึงเนี่ยหรือว่าตอนที่มีสายการบินเข้ามารับเนี่ยถามว่าลองดีไหมไปลองค่ะไปลองเลยจริงๆอยากจะให้ลองแล้วก็ไปเรียนรู้ชีวิตว่ามันเป็นยังไงไปเขาเรียกว่าไปสัมผัสครั้งหนึ่งนะคะชอบหรือไม่ชอบค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแต่ถ้าอยากเป็นก็อยากให้ลองทำตามความฝันของตัวเองดูนะคะจะได้รู้ว่าเราชอบมันจริงหรือเปล่าเราโอเคกับมันตรงนั้นหรือเปล่านะคะเราจะได้รู้ซึ่งไม่มีใครมารู้แทนเรามันคือชีวิตเดียวใช่ปะอยากทำก็ทำไปดีไม่ชอบก็ออกมาดีก็ชีวิตมันมีอะไรตั้งเยอะแยะค่ะอยากจะให้ลองดูแล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่มีคำถามอยากจะถามเกี่ยวกับการทำงานหรือว่าชีวิตในตะวันออกกลางว่าเราใช้ชีวิตยังไงณตอนนั้นนะแต่ว่าตอนนี้เราลาออกมาแล้วนะคะก็อยากจะให้ลองโอเคทิ้งคอมเมนต์ไว้จะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะคะก็อยากจะให้ลองต่อสู้ดูแล้วกันเนาะถ้าอยากเป็นจริงๆค่ะมันก็เป็นประสบการณ์ที่มีค่าเหมือนกันสำหรับเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะที่นั่งฟังเราบ่นที่ติดตามเราค่ะเดี๋ยวเราจะทำวิดีโอแนวนี้ออกมาบ่อยๆพูดถึงเรื่องแอร์โฮสเตสนะคะวันนี้ขอตัวไปแล้วค่ะบ๊ายบาย